และนี่ก็คือ7 อันดับหนึ่งที่น่าดูที่สุดในโลกอันดับที่ 7ได้แก่ผู้พิทักษ์จักรวาลผู้พิทักษ์จักรวาลจะมาในปี 2017ตั้งแต่ได้ฉายภาค 1 ไปในปี 2014ก็เลยจะมาอีกในภาค 2 2017ก็รอดูกันเลยนะครับอันดับต่อไปอันดับที่ 6คือทรานส์ฟอร์เมอร์เป็นหนังที่น่าดูที่สุดในโลกซึ่งมีคนดูเป็นล้านคนนะครับทรานส์ฟอร์เมอร์นี้จะมาในปี 2017ซึ่งเป็นอัศวินรุ่นสุดท้ายก็แสดงว่าเป็นภาคสุดท้ายแล้วเราก็รอดูกันนะครับอันดับต่อไปอันดับที่ 5สไปเดอร์แมนเป็นหนังที่น่าดูที่สุดนะครับซึ่งมีคนดูแล้วครับในปี 2017สไปเดอร์แมนจะมาอีกพร้อมกับโทนี่สตาร์กไอรอนแมนนะครับก็รอดูกันได้เลยอันดับที่ 4ได้แก่นินจาเต่านั้นเป็นหนังที่น่าดูนะครับซึ่งมีคนดูไปกว่าแล้ว2 ล้านคนนะครับน่าจะใช่นะถ้าคิดดูนะซึ่งนินจาเต่านี้มาใน2016มิถุนายนนี้นะครับก็ได้ผ่านมาแล้วทุกคนก็สามารถไปดูฟรีได้นะครับอันดับต่อไปอันดับที่ 3ก็ได้แก่ฟาสต์8ที่กำลังมาใน2017นี้ทุกคนก็รอดูกันได้แล้วครับรับรองมันสักใจกันแน่ครับฟาสต์8นะครับ2017ก็ไม่รู้นะว่าจะมาตอนไหนนะครับอันดับที่ 2ได้แก่ทีมพิชิตมหาลัยซึ่งคุณป้ารายหนึ่งก็ได้หาผู้ร้ายที่เก่งกาจมีคนหนึ่งเป็นนักแม่นปืนนะครับตัวสีดำคนหนึ่งก็อีกจระเข้นะครับครึ่งคนครึ่งบกนะครับก็ได้กินเนื้อของคนไปแล้วและอีกคนหนึ่งก็เป็นแฮร์รี่กรีนคนอาจจะรู้จักเป็นแฟนของโจเกอร์นะครับสเต็กฟันเฟืองนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์นะครับเป็นตัวที่ผมชอบนะครับโอเคต่อไปก็ตัวอะไรจะไม่ได้อะแต่ผมจำได้แต่นี่คาตานะที่เป็นถือดาบครับถือดาบแล้วก็จัดการทุกคนได้หมดเลยนะครับในตาเดียวตัวนึงผมจำไม่ได้อันดับที่ 1ได้แก่ไอรอนแมนนั่นเองนะครับไอรอนแมนเป็นหนังที่เราดูมาตั้งแต่ภาค 1นะจนมาถึงภาค 3ซึ่งภาค 3นี้ก็ได้สร้างไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2014ครับคนมาดูกันได้เลยฟรีๆนะครับลองมันแน่ทั้งนี้ทั้งหมดก็คือ7 อันดับหนังที่น่าดูที่สุดหนังเก่านะครับอย่าลืมติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสมมติเท่านี้ก็ผมพยายามพากนะครับพากมา2 รอบครับโอเคทีนี้เราก็ลาแล้วครับสวัสดีครับไปละ